วันนี้เราก็อยู่ในรายการเซียนบูเหมือนกันนะครับและอยู่กับรายการเชฟกระทะหัวครับวันนี้ครับเราจะมาทำอาหารครับโดยที่จะมียำนะครับเป็นหัวข้อหลักของเรายำช้างใหญ่ใช่ครับเราจะมาทำอาหารโดยที่จะมียำเป็นตัวกลางนะครับยำช้างใหญ่และอันนี้เราจะมาทำให้มันดูน่าอร่อยขึ้นนะฮะรู้สึกยังไงซึ่งหัวข้อห่อก็คือยำเพราะฉะนั้นสาหลายว่ากับพี่เป้าหมายของเราก็คือสิเฮ็ดยำมาธรรมดาให้กลายเป็นของที่น่าอร่อยขึ้นมาเย่อร่อยง่ายๆเต็มคำแล้วมื้อนี้บักเตยก็สิมาแบกอีกเหมือนเดิมครับเฮาก็สิเฮ็ดแบบเร็วๆไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนั่นเบิดเลยครับเพราะว่ามันเป็นแกนกลางแล้วก็ไปต้มให้มันพอต้มเสร็จก็เทน้ำออกแต่อันใดต่อต้มละลายก็มันละลายเลยกระสีจังใดต้องกินเบิ้งเข้าไปเต็มตาย่าบีเบิ้งเข้าไปเต็มตาครับอันนี้จะเป็นมาเดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกเลยแล้วครับผมก็อุ่นอันนั้นไปก็ข้างต่อไปกันสิมันถอดไข่กันมาที่วงตอกก็ไม่ใช่หรอกกูยังประเทศโลกเหรอน้ำมันใสเลยแม่น้ำมันหอดอีลีหายเลยขาเราก็แพงเนาะน้ำมันขังนิดนะสีเดียวกล่องก็โอ้กล่องดิเอาไปพี่ต้องกันบักกูนี่เขาจะเอาไข่อันนี้ให้มันสวยๆก็แตกแล้วข้าแตกรู้สึกเสียวมาตากูแล้วแค่ไข่ของกูมาเดี๋ยวไปที่เฮ็ดให้ทอดไข่เสียบดูน่าประทานครับให้มันกรอบครับเห็นมันเลี้ยงนอนไฟมันแห้งทั้งหน้าทั้งหลังครับแล้วก็เปล่าคือดีกว่าครับจะเปล่าอธิบายครับไอ้ว่าแห้งๆเลยครับเอาด้วยส้มบอลเอาส้มบอลทอดไข่เสร็จแล้วต่อไปเฮาก็สิไปเอาน้ำจากที่ผมต้มไว้ครับมาที่หาเสร็จมานี่ครับเดี๋ยวเฮาเตรียมไว้ครับ let's go สวยมันใส่เลยนี่เฮ้ยตะกี้ก็ได้เอาแต่ว่ายกขึ้นเนี่ยล่ะโป่งตุกเหมือนแค้นเมียมาครับพี่น้องถึงแม้จะไม่มีเมียก็ตามปอล้าเหรอพี่หาสอนมาดูเอาไว้ยังนี่ซอมเอาไว้ยังเสียงยังวะนี่ครับพ่อกับสิมาเปิดเบิ้งทีบักเตยมันแก่ครับนี่เป็นพงครับพงมัสลาเป็นพงเลยครับพี่น้องครับเป็นพงเลยไหนพงมันนี่ครับได้แล้วให้บักเตยข้นแล้วก็ไปทิ้งเขาด่างไปทิ้งนี่คือพัตเตอร์ดิฟที่เขาใส่อีกครับพงมัสลาเวอร์ชันสีแดงบอกเลยผิดแน่นอนถึงใจอ่ะแดงเอาสัตว์มาเดี๋ยวครับพี่น้องนี่แดงชานมาเขาไม่แบบแม่มันเขาไม่เบิ่งครับพี่น้องฮัลโหลต่อไปก็เป็นรากการข้าวบักเตยครับใส่นี่ปุ๊บใส่เลยเดี๋ยวเอาเหนียวเอาบางเดลเรีย
เลยครับเคยเห็นอินเดียครับ จับบัก อุ้ยนี่ เป็นตะบสิเฮ้ยจากบวมๆมึงเรียนทำนี่ปะจาก อ๋อของอันนี้ยาหัวหมอ ใส่ซะเดี๋ยวกูแดกขึ้น โอ้ยหิวกับว่าเนี่ยเอาไปเอาไปลูก โอเค บักเตยบ่ได้เลยบักเตยบ่ได้เลยบักเตยบ่ได้เลย บ่ดีกว่า ต่อไปกันเลยครับพี่น้อง อ๋อมึงเรียนจะมีวะ โรยหลังเลยเนาะหลังมือไปน้อง บอกซะกูเสียขวัญเลยบอกซะกูสกปรกเลยอ่ะ ครับ ถ้าเด็ดเอาอีก โอ้ทำนี่มันก็สิเอาอย่างอีกคือสิเอาให้มันลายๆแม่นอุ้ย เสียบอร่อย ส่วนนี้ให้บักเตยเฮ็ดไปเฮาก็สิเป็นนั่งกินอย่างเดียวอู้แผ่นใหญ่โพดบ่ได้คุยเป็นไงหมดบ่ได้กินเองเลย เมนูคิสเนะอิมิโกแล้วครับใช่จังได๋ กินดิมึงมากินกูกินเลย อยากกินอยู่ดอกถ่ายรูปใช่แล้วถ่ายรูปเสร็จก็สิเตะนี่ก็วิ จากมาอันนี้ละสู้อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ไปตัวมือตัวคนในคลิปบนตัวมือครับภารกิจต่อไปของเราคือกินเจอครับพี่น้องเจอกันคลิปไหมครับสวัสดีครับ let's go